วันนี้ผมเอานาฬิกาแกรนด์ไซโก้ที่น่าสะสมที่สุดมาให้เพื่อนๆดูกันครับสวัสดีครับผมนิดจากรายการ Time Machine มาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพอพูดถึงนาฬิกาแกรนด์ไซโก้เนี่ยคนที่ชื่นชอบนาฬิกาหรือคอนาฬิกาเนี่ยก็จะรู้จักกันดีอยู่แล้วแล้วก็รู้กันดีด้วยว่าเป็นนาฬิกาที่มีคุณภาพงานฝีมือระดับโลกยี่ห้อหนึ่งเลยทีเดียวนะครับหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าไซโก้กับแกรนด์ไซโก้เนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับก็คือแกรนด์ไซโก้ก็คือเหมือนเป็นลักชัวรี่ของไซโก้อีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับอาจจะคล้ายๆนะอย่างเช่น Toyota เขามี Lexus อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ Honda มี Acura อะไรเงี้ย Nissan มี Infiniti นะครับก็คือแบรนด์ญี่ปุ่นเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ต้องยอมรับว่าเวลาเขาเปิดตัวเข้าสู่ตลาดยุคนั้นเนี่ยตอนที่ปฏิวัติอุตสาหกรรมอะไรกันใหม่ๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วแบรนด์เขาก็จะมาแบบ mass production นะครับไม่ได้เน้นความหรูหราไม่ได้เน้นความแพงไม่ได้เน้นความหรูเลยมากเพราะฉะนั้นแบรนด์เราถ้าเป็นรถยนต์นะก็อย่าง Toyota Honda Nissan เลยเนี่ยก็จะเป็นแบรนด์ mass ก็เวลาจะทำอะไรแพงๆออกมาก็อาจจะไปสู้กับคู่แข่งที่เป็นมาจากค่ายยุโรปยากนิดนึงแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยทุกคนก็รับรู้อยู่แล้วว่าการผลิตหรือว่างานฝีมือของญี่ปุ่นเนี่ยเขาคือระดับต้นๆของโลกอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีความสามารถอยู่แล้วที่จะทำงานฝีมือหรือทำผลิตภัณฑ์ที่เป็นระดับท็อปไฮเอนด์ได้แน่นอนนะไม่ว่าจะเป็นทุกวงการไม่ว่าจะเป็นเรื่องอิเล็กทรอนิกส์เครื่องเสียงรถยนต์นาฬิกาก็เช่นกันนะครับแต่เรื่องของแบรนดิ้งก็เป็นเรื่องของแบรนดิ้งเพราะฉะนั้นแกรนด์ไซโก้เนี่ยก็คือเหมือนเป็นลักชัวรี่แบรนด์ของบริษัทไซโก้นั่นเองนะครับแต่คราวนี้มันไม่ได้แปลว่าแค่ทำเรื่องของแบรนดิ้งนะแต่มันลงไปถึงผลิตภัณฑ์จริงๆนะครับใครเคยได้ลองสัมผัสรถ Lexus กับรถ Toyota ก็คงพอเห็นความแตกต่างวัสดุทุกอย่างฟีลลิ่งทุกอย่างการเก็บเสียง noise vibration ต่างๆเนี่ยมันดีกว่าทั้งหมดนะครับเช่นเดียวกัน Grand Seiko เองก็เป็นเช่นนั้นเพราะฉะนั้นคนที่เคยได้สัมผัส Grand Seiko ก็คงจะรู้แล้วว่าแบบโหเฮ้ยเป็นนาฬิกาที่ไม่ธรรมดาเป็นนาฬิกาหรูจริงๆนะครับแต่ก็แลกมาด้วยค่าตัวที่ไม่ธรรมดาเช่นกันนะครับก็เหมือน Lexus ก็แพงกว่า Toyota หลายเท่าเหมือนกันนะครับก็ไปอยู่ระดับใกล้ๆกับรถยุโรปหลายแบรนด์ด้วยเช่นกันนะครับ Grand Seiko เองทุกวันนี้ก็เป็นนาฬิกาที่เป็นระดับพรีเมียมนะครับแล้วก็มีราคาที่เรียกว่า6หลักกันทั้งนั้นนะครับแต่วันนี้ผมมี Grand Seiko เรือนหนึ่งซึ่งส่วนตัวนะผมรู้สึกว่ามันมีคุณค่ามากๆแล้วก็น่าสะสมมากๆนะครับและนั่นคือเรือนนี้ครับนี่คือ The First Grand Seiko นะครับนั่นก็คือเป็นนาฬิกา Grand Seiko รุ่นแรกที่ผลิตออกมาจำหน่ายในโลกใบนี้ครับนอกเหนือจากความที่มันเป็นเรือนแรกแล้วเนี่ยมันมีอะไรที่ทำให้ผมบอกว่าเฮ้ยมันน่าสะสมมากๆนะครับพอพูดถึงเรือนแรกรุ่นแรกเนี่ยทุกคนน่าจะเริ่มเข้าใจแล้วว่าเฮ้ยโอ้โหมันหายากมากมันเป็นต้นกำเนิดมันเป็นอะไรของทุกอย่างนะครับและนาฬิกา Grand Seiko ที่เป็น First Grand Seiko เนี่ยก็ผลิตอยู่แค่ประมาณ3ปีเท่านั้นเองก็คือผลิตอยู่ค่อนข้างน้อยมากนะดังนั้นจำนวนในตลาดเนี่ยก็จึงน้อยนะครับผมพูดถึงว่าทำไมมันถึงน่าซื้ออันแรกเนี่ยมันเป็น Grand Seiko เรือนแรกอยู่แล้ว Grand Seiko เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ได้รับการยอมรับมากขึ้นเรื่อยๆแน่นอนแบรนด์นาฬิกาเนี่ยมันไม่ได้ใช้เวลากันแป๊บเดียวเนาะมันอาจจะใช้เวลาเป็นหลายๆ10ปีหรืออาจจะ50ปีครึ่งทศวรรษมันถึงจะได้รับการยอมรับว่าเป็นแบรนด์ลักชัวรี่นะครับยกเว้นว่าเขามีอะไรที่แบบแตกต่างมากๆอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นวิชั่นมิลอย่างเงี้ยเขาก็จะทะลุกลางป้องขึ้นมาเลยแล้วก็มีดีไซน์ที่ค่อนข้างโดดเด่นมากๆแล้วก็ตั้งราคาสูงมากๆอันนั้นก็เป็นลักชัวรี่โดยอัตโนมัติอยู่แล้วแต่แบรนด์อย่างGrand Seiko เนี่ยเขาได้รับการยอมรับในวงการนาฬิกามากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นจุดเริ่มต้นของแบรนด์เหล่านั้นเนี่ยมันเลยน่าสนใจอันนี้ประการที่1เนาะประการที่2ค่าตัวคือปกติ Grand Seiko เนี่ยมัน6หลักอยู่แล้วมันไม่ใช่แค่แบบแสนต้นมันจะ200,000 300,000 400,000 500,000นะครับแต่เรือนนี้เพื่อนๆอาจจะหาได้ในราคาประมาณ 70,000 บาท 60,000 70,000 บาทเนี่ยหาได้อยู่ที่สภาพนะเพราะฉะนั้นถามว่ามันเป็นนาฬิกาเอาแค่2เรื่องนี้นะอันที่1เป็นGrand Seikoที่เป็นรุ่นแรกแล้วก็ผลิตออกมาจำนวนน้อยนะครับอันที่2ก็คือว่าราคาที่ยังเหมาะสมอยู่เนี่ยเพราะว่าแค่2ประการนี้ก็ทำให้เรือนนี้น่าสนใจมากๆแล้วนะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจเนี่ยมีมากกว่านั้นอีกเมื่อเราลงไปดูดีเทลของนาฬิกานะครับGrand Seikoเราเรียกว่าเป็น First Grand Seiko แล้วกันนะบางทีก็มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นรุ่น3180นะครับก็คือเป็นชื่อของ Caliber ของเครื่องนี้นั่นเองนะครับเรามาดูดีเทลของเรือนนี้กันนะครับ The First Grand Seiko เนี่ยเป็นนาฬิกาแนวเดรสเลยนะครับก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่35มิลลิเมตรนะครับความหนาอยู่แค่ประมาณ10มิลลิเมตรก็คือเซนเดียวเท่านั้นเองนะครับก็คือบางมากๆตัวกระจกเนี่ยก็จะเป็นกระจกทรงโดมโค้งนะครับไปจนถึงขอบเลยถึงแม้ว่ามันจะเป็น35มิลแต่ว่าเวลาใส่เนี่ยมันดูใหญ่กว่านั้นนะครับด้วยความที่ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะตัวขอบของนาฬิกาขอบเบเซลเนี่ยจะบางมากๆนั่นแปลว่า
สัดส่วนของหน้าปัดมีกว้างมากๆใหญ่มากๆนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้นาฬิกาเรือนนี้เวลาใส่เนี่ยมันจะใหญ่กว่า35มิลอีกประการหนึ่งที่ทำให้เวลาใส่บนข้อมือแล้วมันดูใหญ่กว่า35มิลก็คือตัวลักทูลักครับตัวตรงนี้นะครับก็สังเกตว่าขาเนี่ยเขายื่นออกมาค่อนข้างยาวเพราะฉะนั้นเวลาใส่เนี่ยมันจะทำให้เรือนนี้ฟีลลิ่งใส่เหมือนแบบปาเต็กฟิลิปคาราทราว่ารุ่นที่เป็นวินเทจหน่อยเนี่ยก็จะเป็นขาประมาณอย่างนี้เลยนะครับตัวเรือนนะครับจะเป็นทองชุบนะครับหรือที่เรียกว่า Gold Fill เนี่ยเป็น 14K นะครับก็จะไม่ใช่เป็น Solid Gold นะแต่ต้องบอกเลยว่าเขาทำมาดีมากคือเพื่อนๆอาจจะพอทราบอยู่แล้วนะว่า Grand Seiko เนี่ยเขาเปิดตัวประมาณปี1960เนาะก็คือถึงทุกวันนี้ก็60กว่าปีแล้วล่ะเพราะฉะนั้นเรือนนี้ก็คืออายุประมาณ60ปีนั่นเองนะครับจะดูดิทองก็ยังถือว่าดีมากไม่ได้มีลอกไม่ได้มีอะไรก็คือถือว่าเป็นนาฬิกาที่ใช้วัสดุแล้วก็ใช้การทำงานแล้วคราฟต์แมนชิพที่สูงมากๆนะครับแต่ว่าจุดเด่นเนี่ยผมชอบก็คือตัวหน้าปัดแล้วก็รายละเอียดบนหน้าปัดนะครับตัว First Grand Seiko เนี่ยก็จะเป็นหน้าปัดสีออกครีมนะมันไม่ใช่ขาวจั๊วนะก็คือเป็นขาวครีมนะครับแล้วก็ตัวหลักชั่วโมงเนี่ยก็จะเป็นสีทองนะครับเป็นลักษณะเป็นเหมือน2ขีดนะมีความเป็นอาร์ตเดโคผสมอยู่ในดีไซน์ของเขานะครับตัวชุดเข็มเนี่ยอันนี้ผมก็ชอบก็เป็นชุดเข็มดาบนั่นเองนะครับโดยที่มีการลบเหลี่ยมมุมด้วยนะเพื่อที่ทำให้เข็มเนี่ยดูมีมิติมากขึ้นนะครับหน้าปัดเนี่ยก็จะมีคำว่า Grand Seiko อยู่ตรงบริเวณ12นาฬิกานะครับแล้วบรรทัดที่2ก็จะเขียนคำว่า Chronometer นั่นก็คือแปลว่านาฬิกาเรือนนี้เที่ยงตรงระดับ Chronometer ตั้งแต่60ปีที่แล้วนะครับด้านล่างนะครับบริเวณใกล้ๆ6นาฬิกาก็จะมีเขียนว่า DiaShock 25 จูลส์นะครับก็มีอัญมณีอยู่25เม็ดนั่นเองนะครับตรงตัวเครื่องนะครับแล้วก็เป็นเครื่องที่ป้องกันแรงสั่นสะเทือนได้นะครับทั้งตัว Index นะครับหลักชั่วโมงเนี่ยแล้วก็ตัวของคำว่า Grand Seiko เนี่ยเป็นแบบ apply ลงไปก็คือเป็นแบบติดลงไปบนหน้าปัดนะครับก็เลยทำให้มันดูมีมิติมากขึ้นมากกว่าตัวที่พิมพ์เฉยๆนะครับ Grand Seiko ที่เป็น First Grand Seiko เรือนนี้เนี่ยถือว่าเป็นนาฬิกาเรือนแรกของญี่ปุ่นนะครับที่ได้รับความเที่ยงตรงระดับโครโนมิเตอร์นะครับนั่นอย่างที่บอกว่ามันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นนะในถ้าพูดถึง60ปีที่แล้วนะครับนาฬิกาที่เป็นเรือนเดรสสีทองที่หรูหราแบบนี้นะครับนาฬิกาตามสเปคเนี่ยก็จะสำรองพลังงานได้ประมาณ45ชั่วโมงนะครับก็เกือบ2วันก็ถือว่าดีมากนะในยุคนั้นนะครับแล้วก็บวก12วินาทีลบ3วินาทีต่อวันก็คือเป็นระดับโครโนมิเตอร์ยังไม่ใช่เป็นซูเปอร์โครโนมิเตอร์แต่อย่างใดนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับอายุอานามแล้วเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีมากๆในยุคนั้นนะครับและ First Grand Seiko เนี้ยก็ผลิตที่โรงงานซูวะนะครับซึ่งเป็นโรงงานที่ผลิตนาฬิกาไฮเอนด์ของ Seiko นะครับอย่างที่บอกเครื่องรุ่นนี้จะเป็นเครื่อง Caliber 3180นะครับแล้วก็เป็นเครื่องไขลานโดยที่มีความถี่อยู่ที่ 18,000 บีทต่อชั่วโมงนะครับตัวเครื่องเนี่ยถูกออกแบบให้ป้องกันการสั่นสะเทือนด้วยนะครับหรือว่าแรงกระแทกได้ด้วยนะครับก็คือที่เรียกว่า DiaShock นั่นเองนะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยก็อาจจะเป็นของใหม่แต่เดี๋ยวนี้ก็เป็นเรื่องปกติแล้วนะครับ First Grand Seiko เนี่ยเขามีหน้าปัด variation ของหน้าปัดเนี่ยอยู่3แบบด้วยกันนะครับซึ่งมันต่างกันนิดเดียวนะก็คือตรงคำว่า Grand Seiko ที่อยู่ตรง12นาฬิกานั่นเองนะครับหน้าปัดแบบแรกเนี่ยคำว่า Grand Seiko เนี่ยจะถูกเขียนด้วยมืออันนี้ในเวอร์ชันแรกๆนะจะเขียนด้วยมืออันนี้หายากมากๆนะครับอันที่2เนี่ยก็คือจะเป็นแบบเรียกว่าเป็น engrave หรือว่าแกะสลักลงไปบนหน้าปัดนะก็คือแกะใช้มือเนี่ยแกะสลักลงไปหน้าปัดเลยแล้วแบบที่3ที่ผลิตออกมาเยอะที่สุดก็คือแบบที่เป็น apply ลงไปหรือว่าติดลงไปบนหน้าปัดนี่เองนะครับเรือนนี้ที่เห็นเนี่ยเป็นแบบ apply นะครับแต่วันนี้พิเศษเอามาให้ดูอีกเรือนหนึ่งด้วยซึ่งหายากมากแล้วในทุกวันนี้ก็คือเป็นแบบที่แกะสลักลงบนหน้าปัดนะครับอย่างผมดูอยู่อย่างเงี้ยคือมันเรียกว่าเป็นงานฝีมือเอางี้ดีกว่ามันเป็นความเนี้ยบมากๆเพราะว่าคำว่า Grand Seiko ที่ผมมองอยู่ที่แกะสลักมันเล็กมากๆนะครับแล้วเขาใช้การแกะลงไปอ่ะซึ่งผมว่ามันต้องใช้ความพยายามแล้วมันอาจจะเสียมันอาจจะอะไรไปเยอะแยะมากมายกว่าจะได้มาแผ่นหนึ่งนะผมว่าอันนี้ยังไม่รวมแบบเขียนซึ่งแบบมันคืออาร์ตล้วนๆเลยอ่ะเขียนสวยเขียนไม่สวยเขียนได้ตามนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็คือเป็นอาร์ตจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นในกับรุ่นพวกนี้ความงดงามของเขามันไม่ใช่แค่เรื่องดีไซน์แต่มันเป็นเรื่องของงานฝีมือซึ่งมันค่อยๆทำขึ้นมาทีละเรือนเนี่ยมันทำให้มันยิ่งมีคุณค่ามากขึ้นอีกนะครับคราวนี้ลองมาดูนาฬิกา First Grand Seiko 35 บินบนข้อมือของผมกันนะครับค
ครับและนี่คือ First Grand Seiko นะครับขนาด35มิลบนข้อมือของผมนะครับข้อมือของผมเส้นรอบวง 6.75 นิ้วเนาะเห็นไหมเพื่อนๆรู้สึกไหมว่ามันเป็น35มิลซึ่งดูใหญ่กว่านั้นนะมันดู36-37มิลเพราะด้วยความที่หน้าปัดเนี่ยเขากว้างมากนะครับแทบไม่มีขอบเลยแล้วก็ตัวลักทูลักเนี่ยก็จะค่อนข้างยาวเพราะฉะนั้นเวลาใส่บนข้อมือเนี่ยมันจะสวยมากแต่ให้สังเกตอีกอันนึงที่ผมชอบมากๆเลยคือความบางของเขาบางมากแล้วมันเลยทำให้เป็นนาฬิกาแนวเดรสที่หรูด้วยความที่เขาเป็นทอง 14K เป็นทองชุบนะแต่ฟีลลิ่งมันก็คือเหมือนเราใส่นาฬิกาทองทั่วไปเนี่ยแต่นาฬิกาทองคำเดี๋ยวนี้มันเป็นล้านหมดแล้วใช่ไหมถ้าซื้อของใหม่อะแต่เนี้ยคือผมว่าถ้าใครชอบแบรนด์ Grand Seiko อยู่แล้วนะอาจจะมี Grand Seiko รุ่นปัจจุบันอยู่แล้วรุ่นใหม่ๆอยู่แล้วอย่างเงี้ยแล้วอยากจะลงลึกลงไปกับ Grand Seiko ไปเห็นงานฝีมือของเขาไปเห็นงาน craftsmanship ของเขาตั้งแต่ยุคแรกๆเนี่ยเพราะว่า First Grand Seiko เป็นอะไรที่น่าเก็บมากๆส่วนตัวผมก็สะสมนะแล้วก็จริงๆแล้วเขายังมีรุ่นอื่นอีกนะที่น่าสนใจเช่นกันนะครับแต่ว่าถ้าถามผมนะ First Grand Seiko เนี่ยถ้าใครชอบแนวเดรสด้วยนะชอบแนวเรียบหรูนะครับแล้วก็อยากได้นาฬิกาที่ดีมากๆในราคาที่เหมาะสมเนี่ยผมแนะนำ First Grand Seiko จริงๆครับสรุปก็คือ First Grand Seiko เนี่ยเป็นนาฬิกาที่ควรค่าแก่การสะสมมากๆนะครับเหตุผลอันแรกก็คือเป็นนาฬิการุ่นแรกของแบรนด์ที่เป็นระดับโลกอย่าง Grand Seiko นะครับอันที่2ราคาค่าตัวที่ยังเหมาะสมมากๆนะครับก็คือประมาณ 6-7 หมื่นบาทที่ยังพอหาซื้อได้นะอันที่3เป็นนาฬิกาที่ดีไซน์ออกมาได้สวยแล้วก็เนียบมากๆเรือนหนึ่งยิ่งถ้าเกิดเพื่อนๆไปหาเจอรุ่นที่หายากๆอย่างเช่นบอกเป็นหน้าปัดแบบ engrave หรือเป็นหน้าปัดแบบเขียนอันแน่นอนอาจจะแพงกว่านั้นนะแต่อันนั้นยิ่งควรค่าแก่การสะสมเข้าไปใหญ่เลยเพราะว่าแบรนด์ของ Grand Seiko เนี่ยผมว่าเขาจะต้องได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับและที่สำคัญอันสุดท้ายมันใส่สวยมากๆและอันเนี้ยคือจุดที่สำคัญที่สุดในการที่เราเลือกซื้อนาฬิกาครับสำหรับวันนี้ผมนิดจากรายการ Time Machine ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ